โอเคสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเทสเพลย์ฮาร์ดนะครับผมวันนี้เราก็ไปอยู่ในเกม The Witcher 3ว้าไอ้ฮันผมจะเลยแล้วยังจากตอนเดิมจากความที่แล้วเราก็ไปต่อยคนในโนวิแกรดครับผมในเควส Fit of Fury เพื่อเป็นการปิดท้ายในการที่จะแบบเดินทางออกมาที่ใหม่แล้วตอนนี้เราก็ยังมาอยู่ในสกิลเลเกตครับผมเราพร้อมที่จะออกเดินทางตอนแรกมากเลยตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลยทุกคนเนี่ยได้ไปอันแรกมาแล้วเนี่ยนิวเมเกอร์เนี่ยนี่ได้มาแล้วอันแรกนี่คือป้ายแรกนะครับที่เราได้มาหลังจากที่เรือล่มถล่มแล้วก็มาตรงปลายนี้ดูซิว่าเราอยู่ส่วนไหนของโลกครับนี่เลยโอ้โหอะไรเนี่ยไอ้นี่คืออะไรทำไมเราว้ามาตรงนี้ได้ด้วยวะแคลนดีนัมครับผม The Horizon Back to Clan โอเคดูเหมือนจะเป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่อยู่นะเนี่ยเหมือนผมเป็นแต่เกาะทั้งนั้นเลยทุกคนดูท่าทางเหนื่อยนะเนี่ยว่ายน้ำกันเหนื่อยดูแล้วสกิลลิเกตนี่คือโนวิแกตแล้วนายมาตรงนี้เหรอมันดูประหลาดนะการเดินทางแล้วทำไมตรงนั้นมันมีเมนเควสอยู่ล่ะไม่เห็นจะมีเมนเควสครับมีเมนเควสด้วยเหรอโอเคช่างมันนะครับทุกคนโอเคโมเลนแม่งอยู่ข้างบนเลยเหรอเนี่ยเคโมเลนนี่วาร์ปไปได้ไหมวาร์ปไม่ได้ครับเคโมเลนโอเคครับเรียบร้อยพร้อมจะลุยกันยังตอนนี้โอเคผมเห็นคร่าวๆแบบคร่าวๆแล้วไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมากหรือว่ากลางๆพอดีกำลังดีพร้อมกันทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเลยอย่างแรกเราก็ต้องไปท่าเรือครับดูท่าทางเควสให้ไปท่าเรือเราก็ไปท่าเรือกันเป็นเด็กดีครับทำตามเควสมีหมาป่าวิ่งอยู่นะน่ารักนี่เผาสกิลลิเกตมีของมีอะไรตรงนี้ครับมีขายของมีอะไรเดินตรงไปฝั่งนี้มีอะไรมีคนเดินทางเบาๆชิวๆไปตอนนี้ทางซ้ายเดินลงไปฝั่งนี้โอ๊ยกระตุก faster ไปแล้วเร็วกว่านี้หน่อยโอเคท่าเรือครับเคิลโทฮาร์เบอร์ครับท่าเรือ88 เมตรน่าจะอยู่แถวนี้คนดูแบบนี่อะไรมีเควสระหว่างทางก็มีเควสทันทีเลยนะสกิลเลเกตคนนี้เหรอไม่ใช่ครับสกิลเลเกอร์น่าจะลงตรงนี้ครับดีหรือเปล่าตรงนี้แหละครับมีเควสด้วยเราคุยกันนะก่อนมีอะไรกันด้วยโทษทีนะที่คุณนายแต่ฉันไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลือกอะไรวะอะไรมีอะไร What is it? Our ship was wrecked against the rocky shore during the last storm. I've lost everything. ไม่ว่าเหลือทุกอย่าง How am I supposed to help? เรายังอยู่ช่วย I haven't even got the coin for the journey home, and with each day delay, I'm more closer to bankruptcy. โอเค Might have guessed you'd come around to coin. So, ต้องการหยิ need บ a ตังค์ครับ loan, or is it just alms you're after? I shall pay you back every last copper. I swear it. You need only call on me at my address in Novigrad. โนวิกราครับผมเอาไงเอาไปเลยให้ไม่ติดครับรวยอยู่แล้ว I'll help you. I visit Novigrad often enough. ไป Might โนวิ stop กราอยู่แล้ว by, ไม่ต้อง see ห่วง how business is going. Thank you. ขอบคุณมาก You find me in the Port District. My name's Johan Bonner. จอห์น See บอ you นเลย later then. ไอ้หมอนี่คือเรือแตกทุกอย่างพังไม่มีตังค์สักบาทในการกลับบ้านก็เลยขอตังค์เราครับมาขอตังค์วิชเชอร์เนี่ยนะรอเล่นกันเลยเนี่ย Must be the one of the yards. นี่อะไรวะเนี่ยมามุงอะไรกันวะเนี่ย Time amongst the living. อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมมามุงอะไรกันวะเนี่ยดูสิมาแล้วเด็กสิหน้าตาแบบอ่อนโยนเดี๋ยวนะนั่นใครอ่ะเดี๋ยวนะใครอ่ะราชาหรือว่าอะไรอ่ะใครวะน่ะมองไปข้างบนเจอหน้าคุ้นๆนะหน้าคุ้นๆนะเราชุดดำๆเนี่ยหน้าคุ้นๆไม่ใช่ใครวะเนี่ยโอ้โหตัวละครแบบดูท่าทางเยอะมากเลยร้องไห้จนมัดคาร่าแบบไปแล้วนะ
You need not do this, นาย child. ต้องไม่ทำอย่างนี้นะเด็กน้อยฉันรู้ But I want to. แต่ฉันอยากทำน่าจะเป็นคนสำคัญครับคิดว่าพ่อไม่ก็คิดว่าน่าจะเป็นพระราชานะดูแล้วมองขึ้นไปข้างบนครับศพตายกันแล้วเรียบร้อยน่าจะรู้จักกันครับใครวะ 'Tis madness. Such a young lass. Bernie should be the one going. They shared a bed longer. Silence. 'Tis her decision. เป็นไม่ว่านี่เป็นการตัดสินใจของเขาจะทำอะไรอ่ะเผาไปด้วยกันเหรอจริงปะเนี่ยใช่จริงด้วยครับโอ้ my god ซีเรียสดียิงอย่างแม่นเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นภรรยาเนี่ยนี่มาแล้วเดินมาแล้ว You look beautiful. เธอยังดูสวยเหมือนเดิมนะ Thank you. ขอบคุณมาก Nice to see you again. ดีที่เจอเธออีกครั้งครับ The eulogy. เจอยูนิจี้ครับคืออะไรวะ King Bran of Clan ใช่พระรา Twirsach ชาผมน่าเป็นพระราชา has embarked on his final voyage. At its end, our glorious ancestors await him. Together they will hunt and raid. They will sit round the fire and praise the deeds of ages past. For now, he lives in our hearts. One day, we too shall stand at his side and face the sea together. That will be a good day. ทำไมนายต้องเอาไม้ติดบนหัวเนี่ยโอเคครับมี2อันครับก็เธอแบบกลิ่นดีมากหรือว่าเธอรู้จักปราณใช่ไหมอะไรวะเนี่ยอันที่2นี่คืออะไรวะเนี่ยโคตรไม่รู้จักการละเทศะเลยอ่ะอันเนี้ยอันที่2เนี่ยโคตรไม่โอเคอ่ะโอเคครับเอาข้อแรกดีกว่า You knew Bran? รู้จักแบรนด์ไหม Yes. He was well respected. ทุกคนเป็นคนที่ได้รับความ Unlike นับ his ถือ wife. ไม่เหมือนภรรยาเขา Skellige is its clans. ถึงเวลาแล้ว In times of war, เวลาแห่งสงคราม tradition holds the clans unite under the leadership of their king. We've bade Bran farewell. Time to pick his successor who will lead us ได้รับ against the เลือก Black ผู้ถูกทอ One. คนครับผมเพื่อที่จะสู้กับตัวแบ็กวัน The gates of Caer Troll stand open to all who hail Bran of Clan Twirsach dear. Mead and meat will be plentiful. During the wake, those who believe themselves worthy of the crown will step forth. เรื่องมาตรงๆเลยวะ Go to the wake with me ออกไปเดินกับฉันไหม Not in the mood for a wake ไม่มีอารมณ์ในการที่แบบเดินแบบ Wanna run away with you ก็เป็นซ้ำๆมาโดนอยากจะไปกับเธอว่าเราก็ใช้เวลาด้วยกันหน่อยข้อแรกไหมข้อแรกดูท่าทางน่าจะดูเวิร์กสุดแล้วครับผมอันที่2มันดูแบบประหลาดไปหน่อยใช่ไหมเรามาคุยงานตามหาทีเดียวเราไม่ได้แบบมานั่งฟังไอ้พวกนี้กล่าวคำปาไหลปะวะโอเคไปข้อ Come แรก to ครับ the wake with me? ไปไหม Gladly. ดีใจครับดีด้วย Feasts in Skellige. So predictable. Slobbering drunks, brazen boasting, and the inevitable rows that result. Yeah. ดูเหมือนนางไม่ Nothing ค่อย like ชอบ the แบบหนู banquets เย็นไม่ mages ค่อยชอบเท่าไหร่ attend. Remember the one on Thanedd? You were there. เจออยู่นั่นครับผม How could I จะลืมได้ไง forget? I also remember excruciatingly well what happened after the banquet. เพราะว่าอ่านใจฉันเหรอไม่ชอบเกลียดมากตอนที่เธออ่านใจฉันไม่เอาแบบไม่พูดเนกาทีฟอะไรที่ไม่พูดเนกาทีฟเกี่ยวกับเย็นดีกว่าครับเราอันนั้นแรกดีกว่าเนาะ Reading my mind again? อ่านใจฉันอีกแล้วล่ะ What's more, I มาก like กว่า what นั้น I ผม see. ฉันชอบในสิ่งที่ฉันเห็นครับผมฉันชอบแบบสิ่งที่ฉันเห็น
ยังไงต่อ Did you learn anything in Velen? รู้อะไรเกี่ยวกับเวเลนมั่งโอเคนายเขาถามมาเราอย่าไปตอบคำถามด้วยคำถามดีกว่าครับโอเคเราตอบข้อ2ครับตอบไปตรงๆครับ Velen, awful place. สถานที่ไม่ค่อยดีครับ Somehow Ciri wound up at the castle of the local ruler, a baron, self-proclaimed. ใช่ครับ This was after she was injured. Injured? Was it เป็น serious? ซีเรียส Don't ไหม think so. ไม่คิดมาก Must have recovered because เรา this เล่าให้ baron ฟังว่า sent her เกิด on อะไร to ขึ้นที่โนวิ Novigrad. กัดเนาะ Think she was looking for you at the time. These witches Ciri came across, she was lucky to escape them. Witches? Creatures more like. Can't say exactly what they are, but they're dangerous. Very. มันอันตรายมาก Also ran into an old friend of ours in Velen, Kira, เจอคี What รา on ครับ earth is Kira Metz doing in that คี wasteland? ราไปทำอะไรตรงนู้น hiding ครับ from witch hunters. โนบิฮันเตอร์ครับ She told me an elven mage had been there looking for Ciri. เวนเมกครับ Good. You'll need to tell me more when we have some time. ควรจะบอกฉันมีอะไรมากกว่านี้ครับผมเราคุยโนวิกรัดต่อ Been to Novigrad. Ciri was there, looking for a way to lift some curse. เพื่อจะ She's not ตาม there คำสาปครับผม anymore. แต่เขาไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว Heard it from Dandelion, with no ได้ยินจากเดนนิสอัน embellishments. บัง Do you know any more about this curse? รู้อะไรเกี่ยว Not กับคำสาป much. ไหมไม่รู้มาก Ciri ran into some trouble, never finished what she went there to do. I recovered a phylactery. She was looking for a way to enchant it. I'll look at it later. โอเคฉันจะดูอีกทีครับโอเคเราถามว่าเธ How อมี about อะไร you? รู้บ้างครับ What have you learned? Something strange happened on Ard Skellige a time ago. มีอะไรแปลกๆ A เกิดขึ้นครับ disaster brought about by a burst of magic. Extraordinary, really. มีความชิบหายเกี่ยวกับ Natural anomaly. พ่อจอมเวท Never เนี่ย seen มาจาก anything พลัง like เวท it. ครับผมทุกอย่าง My เป็นปกติเลย intuition tells me Ciri was its cause. As much as I respect your intuition, Yen, we need something specific. Evidence. ต้องการหลัก I'd ฐา know นไป for ด้วย certain if I was able to inspect the disaster zone. Unfortunately, Ermion and his druids aren't letting anyone near. เมนในเชฟดูอิทเฮียเราต้องถามเออร์มินเหรอโอมินอยู่นี่เหรอ Ermion's head of the แต่ Skellige เออร์มินคือ circle. ใครวะเนี่ย Haven't seen him since. Since Ciri was a little girl. นั่นแหละที่เด็กมาเป็น I เด็กครับ doubt he'll do you any favors, not even for old time's sake. โอเคทำไมถึงไม่ยอมให้เธอไปแบบไปเช็คแต่เราพอจะรู้อยู่แล้วเนาะจะกดไปก่อนเลยก็ได้ครับ So why won't Ermion let you inspect the area of the anomaly? Call it a difference of opinion. A large, loud difference. Look, it's Krach. มอนั่นคือครับ Right, Wolf. ว่าไง Greetings, Well, Krach. สวัสดีครับ I shall see you at the wake, and I'll not accept any excuses. I've an important matter to discuss with you. มีแบบประเด็นสำคัญที่จะคุยกับเราครับ I shall wear black and white for the feast. I count on you to don something complimentary. Something that doesn't reek of 1,000 hunts. Yen, you know I can't stand new doublets. Just too tight till you break them in. And just like Krach, I'll not accept any excuses. We're not here to enjoy ourselves. We've matters to resolve and should dress appropriately. I've rented a room at the inn. Took the liberty of laying out some clothes for you มีแผ there. นอะไรสักอย่างค You รับ ought to go. Choose something. In the meantime, I've something to attend to. We'll meet at the entrance to the feast hall. เหมือนกับมาว่าประมาณว่าเราน่าจะต้องเข้างานอีกแล้วครับใช่เข้างานเข้าสังคมอีกแล้วโอ้โหให้วิเชอร์เข้าสังคมเป็นสิ่งที่นายไม่ควรเธอไม่ควรทำเลยเย็นหนูเย็นโคตรไม่มีความถนัดในการที่ไอหมอนี่คือโคตรไม่ใช่แบบโซเชียลแมนอ่ะเข้าใจปะแล้วต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้แต่หน้ามันหล่อก็พอได้อยู่มั้งโอเคเราไปใส่ชุดก่อนครับไปห้องยูนิเฟอร์ครับเพื่อไปหาชุดที่มันแบบเหมาะสมเดี๋ยวคิงดีเซตนี่อะไรเนี่ยมีงานอีกแล้วเหรอยังไม่ทันอะไรเลยมีงานอีกแล้วงานเยอะเหลือเกิน Every man on the หมอไหนคนไหนอยากช่วยเราโอเคครับ How's some weird diabling? You know, drowners. The Real drowner. problem. The kind your silver sword could most certainly เหมือน solve. ได้บรรยากาศดาวเนอร์ให้โอเคมีปัญหาอะไรบอกดิ Let me guess. They're tearing your nets, devouring your fish, and attacking the occasional lone boatman or tavern patron who walks home along the shore. Were that the only harm? Terrors in the bay are meaner than on the continent. They hunt come dusk or dawn. They attack fishermen wielding just oars and warriors alike. Sea tosses them up after. Armor shredded, guts devoured. Strange.
Any witnesses? เหมือนจะไม่ใช่การกระทำของ My ดาวเนอร์อย่างเดียวครับ apprentice. He was on a boat the Rory. where Diablin attacked. There's Tove too. Her man was killed. She lives nearby, up a bit. Sorry, none of it comes to mind. Those who see the beasts, meet him, well, they generally don't come back to dry land. โอเคครับมีพยานรู้เห็นเป็นลูริกครับเป็นลูกศิษย์เขาครับผมโอเคคุยเรื่องรางวัล Let's ก่อน talk about my pay เป็นคอน first. แทรคครับดู A แล้ว bit too modest for my taste. เราขอ300ไหวไหมตู้ไหวไหมครับไม่ได้ That's just a bit high, master. สูงไปหน่อยงั้นรอบเป็น270โอเค That's dear, it is, but could be worth it. โอเค All right, I'll pay you what you want. โอเคไปจัดไป I'll take the job. Dealt with drowners ใน many การดาวเนอ times. ร์หลายรอบครับ It'll soon be over. Got my word on สัญ that. ญาได้ว่าจะจัดการให้เรายังไม่มีอารมณ์ทำสับเฟสครับสับเฟสเดี๋ยวว่างอีกทีเราอย่างเมนเควสเสร็จโอเคเก็บมาหมดละเควสเรียบร้อยนี่อะไรวะเนี่ยนี่อะไรวะเนี่ยอูชายานม้าเหรอหลอนยามัดเลยเป็นอะไรวะเนี่ยทุยกับเฮอร์เบอร์ดิสก่อน Would you like to buy some? มามีอะไรให้บ้างเนี่ยนะพาดิกแอนิมอลสูตรอะไรเนี่ยวิเชอร์พอยชั่นครับปรุงมีสูตรปรุงยาของวิเชอร์ด้วยนายเอามาได้ไงเนี่ยขโมยมาใช่ไหมเนี่ยรู้หรอกนะนายร้ายจริงๆทีหลังขโมยไม่ให้เราบ้างดิใช้อยู่คนเดียวได้ยังไงไม่โอเคเนี่ยเราอะโพชั่นทำได้แล้วครับดาวเนอร์ฟิโรโมนคืออะไรวะฮิลเลอร์วิลincrease breathe while underwater ครับเพิ่มมีแบบยาเพิ่มปอดยาแบบยาขยายปอดด้วยดำน้ำได้นานขึ้นโอเคไปละเจอกัน So ดาวเนอร์ฟิโรโมนชื่อยาโคตรน่ากลัวเลยไม่อยากแดกเลยครับมันต้องแดกด้วยเหรอยาอะไรแบบนั้นโอเคโอ้โหอย่างเยอะเลยมีต่อยกันด้วยโหรุนแรงจริง this has got to be Yen's room. เป็นห้อง She เล่น always เย็น did นะครับ like space and luxury. ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องเย็นครับแอบดูหน่อย The stuffed unicorn. She fixed it. โอเคดูเหมือนว่ายังจะมีอยู่นะครับโอ้ my god เย็นเลยดูท่าทางนางชอบแล้วเนี่ยโอเคตลกโอเคดูเลยต้องใส่ชุดอะไรใช่ไหมเนี่ยใส่สีอะไรบ้างอะสีฟ้าสีแดงครับดูเท่กว่าเดี๋ยวมันมี2ชุดใช่ไหมอันนี้โอเคผมว่าประมาณนี้กำลังดี Skellige Breach มีรองเท้าด้วยไหมเนี่ย AQ Trainer บูทไม่มีบูทครับบูทดูเหมือนเขาจะไม่ซีเรียสเรื่องบูทเท่าไหร่งั้นก็ประมาณนี้ไปเอ้าไม่ใส่ละอยู่ๆก็ไม่ใส่ละหนูใส่ไปอ๋อเมื่อกี้โอเคเราแค่ไม่ได้ใส่เฉย Right. ๆโอเค Just not something. เหมือนไม่ใช่สิ่งที่แบบใส่กันบ่อยๆเก็บไปก่อนครับของอีเวนต์นี่มีรองเท้าด้วยเนี่ย Skellige Festive I never wear, but บ่นยาวเลยนางบ่นยาวเลย what don't we do for her? โอเค Who exactly is she to me? ตกลงเขาสำหรับฉันแล้วเขาเป็นใครสำหรับฉันแล้วสำหรับเย็นแล้วฉันเป็นใครกันแน่อะไรแบบนี้น้อยใจนิดหน่อยไอ้เวลาโอเคไปกันแต่มีเตรียมเสื้อไว้ให้ด้วยแล้วด้วยนะน่ารักว่ะหนูเย็นเป็นเด็กดีนะหรือเปล่าไปยังไงล่ะเนี่ยเย็นเนเฟอร์ทานเคลียร์หมดแล้วตัวเคลียร์โทรดทีมครับเป็นสามีไง
เราเข้ารูทเย็นครับเราไม่เข้ารูทติดดีกว่าเดี๋ยวประเด็นเยอะแล้วนี่จะวิ่งกลับมาทำไมล่ะเนี่ยมันใช่ทางนี้เหรอหรือว่าอะไรยังไงวะเนี่ยเราจะวิ่งกลับมาทำไมล่ะเนี่ยก็เจ๊ GPS มันบอกอย่างนั้นเนาะต้อง GPS โอเคครับปล่อย GPS ไปเราเดินไปตรงๆดีกว่าครับหัวจะปวดไปตรงไปเลยไปทางนี้แหละแต่ผมรู้สึกว่ามันดูเย็นๆนะแค่นี้ก็รู้สึกว่าเย็นมากแล้วดึงสิการจะไปทางโน้นมันต้องไปยังไงไหนลงเวอร์แล้วไปยังไงล่ะเนี่ย Adventure Seeker ไหนแล้วเนี่ยไปยังไงล่ะเนี่ยผมว่าน่าจะผิดทางแล้วจริงๆว่ะดูแล้วริเวอร์นี่คืออะไรเพื่ออะไรวะเนี่ยอย่างวะเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยนะทุกคนผมว่าน่าจะหลักๆน่าจะต้องกลับขึ้นไปข้างบนนั่นมีลงมาแล้วนี่โอเคแล้วไงต่อโอเคขึ้นแบบอัตโนมัติครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องกดเยี่ยมระบบนั้นทำไมนั้นมีระบบอะไรแบบนี้ด้วยหรอวะ เราเล่นครับดูแล้วแหละแล้วถ้าเกิดว่าแบบไม่ดึงถ้าเกิดว่าเราต้องไปดึงคันโยกมันจะตลกมากเลยด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันไกลใช่ไหมเนี่ยโอเคครับมันลงมาโคตรไกลเลยนี่นะอย่างน้อยก็ดูดีกว่าชุดในนู่นชุดของไปเข้าเฝ้าพระราชานี่คือแบบไม่กดไม่ได้เลยต้องมีอะไรพองๆตลอดเวลาโคตรตลกโอเคทีนี้ก็ขึ้นไปข้างบนต่อขึ้นไปข้างบนอีกนิดขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยอย่างไกลเลยโอเคครับมีได้เมเกอร์ใหม่ละBran was a great ruler. He needs a worthy successor. Okay. You speak as though you have someone in mind. Skellige's troubles very much derive from it not being a hereditary monarchy. Any upstart can be king and destroy his predecessor's legacy. The King of the Isles is a more symbolic position. That should change as well. A strong leader who wields true power. That is what the times require. ว่าดิฉันชื่อแกราลครับ I'm Geralt, a Witcher. เป็นวิเชอร์ครับ Barna, Queen of Skellige. เป็นราชินี I'm ครับ glad we've met. ดีใจ But ครับ you ที่ได้ must เจอ forgive me. Duty calls. แต่ต้องขอโทษด้วยนะมีหน้าที่ต้องทำครับ I can see you chose your own outfit. You know, of course, that together we look about as good as lace frills on a battle axe. Everyone's got their style. ทุกคนมีสไตล์ของตัวเองครับดูมาบอกไปเลยครับแม่งไม่ชอบงานอะไรแบบนี้เลยผมก็ไม่ชอบงาน Don't like funerals. ไม่ชอบงานศพ Don't like feasts. I know. ฉันรู้ครับ You also dislike underdone meat and being teleported. But sometimes we must overcome our disgusts and prevail. หมายว่าทนๆหน่อยครับเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองประมาณนั้นครับ We should mingle before they all get drunk. There'll be no talking to anyone then. Good thinking. I don't know what Krach wants, but when we meet with him, we should have clear minds. I'm not gonna drink. แต่ไม่ดื่ม Why dull my senses when I'm in such pleasant company? Do you plan to compliment me all evening? แบบพยายาม I แบบ plan to tell you what I think. ฉันก็มีแผนที่จะบอกแต่สิ่งที่ฉันคิดครับพยายามเตาะเจนนิเฟอร์ตลอดเวลาจนแบบเจนนิเฟอร์แบบรู้แล้วเนี่ยเจนนิเฟอร์แบบพูดแล้วเนี่ยว่าแบบมาเตาะตลอดเวลาเนี่ยมีบางสิ่งอย่างที่จะทำครับ Why did you decide to grow it out? Don't really know. โอเคครับยังไม่ทันพูดบทสนทนาเลยถึงคาซีนอีกแล้วฟีดหนักมาก Lady Yennefer. เฮ้ยเฟอร์ครับ Greetings, สวัสดีเอาว่า My companion is Geralt of Rivia. เพื่อนร่วมทางกับเราเรเวียในสุมิตอยู่ Nice to meet you too. Quite a few guests. They come to bid their king farewell. They come to see the claimants to the crown. We wanted to talk to Krach on Crate. The Jarl will join us shortly. He's assigned you a place of honor at the table just beside his daughter Ceres. Follow me, please. โอเคครับดูเหมือนว่าเขาจะเตรียมโต๊ะไว้ให้เราครับพร้อมกับลูกสาว They've seated พร้อ us มกับลู here. กสาวพวกเรา I นั่งกัน asked ที่นี่ them เลย too. Wanted to meet the notorious Witcher Geralt. We've met. เราเคยเจอไหมจำไม่ได้เหรอ That was ages ago. Okay. Yammer and I were children when you last visited Orda. But you should meet your feast mates. Allow me the dubious honor.
That's มาเจอกันตอนเด็กๆครับผม Holger Blackhand. Blue Boy Lucas, Madman Lucas's firstborn. แนะนำครับ And แนะนำ choking down a stockfish over there is Ottrick on Hindar. โอเคนั่งละยูอาจาซันอ๋อเธอพวกนายเป็นลูกชายจอซันหมดเลยเหรอโอเคครับตอนแรกดูไม่มีมารยาทเลยบอกลืมชื่อครับ Sarison Crate is the daughter of a Jarl, Geralt. เป็นลูกสาวของ Jarl's daughters are in no way inferior to their sons. Do you know every last one of them dreams of being Bran's successor? Look at him. Likely lot. Ceres is jealous, for the one among us who performs the greatest feat will be crowned king. We all know the feats are a sideshow. Our fathers will choose who will wear the crown. What do you think they spoke to Crack about? You talk like that because you're short of strength and skill. Remember when Hjalmar challenged us all to a race up the mount? ขัดกันนิดหน่อยครับ You didn't stand with us then. As he buried his axe in that stump at the top to mark his victory, you were warming your chicken bones by the fire. Had my reasons for not participating. But I would have won then, as I'd win now. Now that you mention him, just noticed Hjalmar's not here. My brother walks his own paths. บอกพี่ชายฉันไปเส้นทางของตัวเองครับ Why don't we repeat it? I'm willing to challenge any of you, Witcher included. If I beat him to the top, venture to say that'd be a feat, eh? So you in? โอเคเหมือนจะท้าทายครับ Witcher's in. ถ้าวิเชอร์เขาเหมือนประมาณว่าท้าทายครับว่าจะแข่งกันอีกรอบเหมือนว่าไอ้พวกนี้มันน่าจะแข่งกันแล้วก็ฟันดาบกันอะไรแล้วแพ้ประมาณผมไม่รู้ว่าแข่งอะไรนะน่าจะสู้กันอะไรแล้วก็แพ้เหมือนกับแล้วไอ้ผู้หญิงคนนี้ดูท่าทางไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ที่จะพูดอย่างนั้นก็เลยแบบก็พูดมาว่างั้นท้าใหม่แล้วก็ให้วิเชอร์เข้าไปด้วยแล้วทำไมต้องเป็นกูด้วยล่ะเนี่ยอย่างวะเนี่ยทำไมอยู่ๆเราก็ต้องไปวะโอเคข้อแรกคือไปข้อ2คืออนาเตอร์ไทม์ข้อแรกคือไปครับโชว์ภูมิโชว์ภูมิตัวเองครับ What are the rules? โอเคแล้วกดเป็นไงล่ะ Whoever pulls Hjalmar's axe from the stump at the top of the hill wins. You win. Stray off the path and you lose. And here I was, แค่ไม่เอา ready ขวานค to รับ puke from all the boredom. Let's go! ไปกันเถอะโอเคครับเอางี้เลยเหรอแข่งนี่คือแข่งอะไรวะไปเฉย We're มา here. เลย From this spot, you must reach the top of that mount. At the summit, you'll see the stump of an oak. Hjalmar's axe buried in it. Whoever pulls the axe from the stump first wins. โอเคแค่แบบ I'm ready. ฉันพร้อมแล้ว You'll start when I sound the horn. โอเค Shall we put some coin on it, Lugos? โอเควิ่งแข่งกันเฉยๆครับไม่มีอะไรไม่สู้กัน Hurry it up, old man! ไปโอ้โหนายถ้ามาสู้กันช่วงแรกๆอาจจะแพ้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงนี้นะไม่มีทางครับแล้วไปยังไงล่ะทางนี้ปะมันมีทางให้ไปเราก็ไปครับแค่นั้นเลยทางนี้แหละไปวิ่งเลยครับไปโกเลสโกเบบีโอ้โหนำขาดเลยเนี่ยถ้าแข่งขี่ม้าว่าไปเรื่อยแต่แค่แข่งอันนี้นะไม่ต้องพูดถึงเลยสบายชิวๆสไตล์สตาร์เลยบอกเลยนั่งแบบหลับไปกดอนาล็อกไปยังชนะบอกเลยโอ้ยหายทิ้งโด่งเลยน้องทิ้งโด่งเลยไม่รู้จักเซียนวัยคนแก่ซะแล้วนายแม่งบูลลี่เด็กอะวิเชอร์ขยันบูลลี่เนี่ยนายมีขวานอยู่ตรงนี้อินเทอร์แลกไม่ได้โอ้ยเกือบไปแล้วI won, ชนะ but only by a hair. แต่ก็แค่นิดเดียว No such thing. ไม่มีอะไรครับ There's winning and there's มี losing. แค่ผู้ชนะ And กับ I ผู้แพ้เท่านั้น lost. และฉันแพ้ Let's go back to the week. โอ้โหเราจะเดินกลับไปเถอะกลับกันเถอะคือแค่ไปเอาขวานแค่นี้นะก็น่าจะเป็นแบบแข่งกันแฟร์ๆน่ารักนะSee the wakes in full swing. Lost sight of yous. Who won? ใครชนะล่ะ I lost. ฉันแพ้ Lost to a Witcher แพ้ไม่ Sparrowhawk. เชื่อเหรอ Would likely happen โดดกัดเลย anyways. Enough of the nattering and โอ let's เค drink.
ดื่มกันเถอะnot me ครับไม่ดื่มครับ Can't today, for good reason, believe me. Well, if not today, then ไม่ใช่ when? วันนี้แล้ววันไหนล่ะ You've been great company. ได้เลย Sadly, it's time we moved on. ได้เวลาที่ต้องไปแล้ว Indeed. ได้แล้ว We must talk, เราต้องคุยครับผม but not here. แต่ไม่ใช่ที่ You นี่ shall learn all beyond that door. นายจะรู้ทุกอย่างภายหลังประตูนั่นครับผมเอาใจเยนิเฟอร์หน่อยครับเยนิเฟอร์ไม่อยากให้เราดื่มเวลางานครับเราก็ไม่ดื่มเราจะไปยังไงล่ะเนี่ยโอเคเดี๋ยวต้องไปทางนี้มีอะไรเนี่ยTalk Jennifer in private Allow me to introduce Geralt of อ๋อ Rivia. แนะนำเราดูวิเชอร์ Geralt, Jarl Donar and Hinder, and Jarl Madman Lugos. Calling Lugos a madman's an insult to madmen. He's a common goat fucker. Call me a goat fucker one more time, and I'll chop off your จะ head, ไม่ถูกกันครับ stick it on a pike, and piss down your neck hole. Enough! Time to settle this. ได้เวลาที่ตัดสินแล้วที่นี่แหละGiving me a true freight right มาเลยจัดมา trousers. Put that away before you cut yourself, you cunt. ทะเลาะกันเฉยโอเคใจเย็นก่อน Thought Skellige's called a truce for feasts. I know the hallowed customs, but Lugos ought to know that I'll not let him raid my Hinder's Fial bear. You don't scare anyone, Donar. I'll be boys soon to plough your priestesses, drink from your tankard, and shit on your table. Be sure to leave a candle lit for me. น่าจะทะ Emperor เลาะ would ทะเลาะ be กันหนัก very มาก pleased to hear ไม่ you ถูก quarrel. พูดครับ His Imperial Majesty is more than welcome to visit. Let him sail over here. We ain't afraid of the black ones. เราไม่ได้กลัวแบ็ควัน Raiding แล้วครับ coastal villages is one thing. Total war with the Empire is another. Awfully mouthy, this one. Go stir your cauldron and pierce some boils, witch. ไม่ยอมให้เรา Don't เข้าสัก talk ทีวะ when you haven't got a fucking clue. ใจเย็นก่อน Calm down, Lugos. ใจเย็นก่อน No wench will teach me how to fight. That was not my intention. Come, Geralt. I believe this discussion's run its course. ก็เหมือนจะไม่ยอมเข้าไปครับ Enter a door. อ๋อให้เขาเข้าไปแล้วครับยอมแล้วไปยังไงต่อมีคัสซีนต่ออีกไหมไงต่อ What now? ไงต่อ Now we pay a visit to Ermien's laboratory. ไปที่เออร์เมียน Didn't know we'd been invited. รู้นี่เราไม่ได้ชวน Because we've not been. เพราะพวกเราไม่ได้ชวนไงหมายว่าไงวะโอเคไปกันเถอะตามเย็น Take ไป it Ermion won't be there. That's right. And what's the purpose of this visit? แล้วมีผล We're looking for an object. มา The ขอ mask of Urboros. หน้ากากอุลโบโรสครับ We'll need it. เราต้องการมัน Come, ไป Geralt. ตามเย็น Now อย่า you tell me why you need this mask. ขอได้ไหม Oh, ว่า I ต้องการอะไร shall. In due course. Take it you'll decide when. Correct. จะบอกอีกทีครับว่าเมื่อไหร่นางก็อย่างเงี้ยตลอดอะเย็นกระโปรงนางดูแบบ Footsteps. บอกโอเคครับมีคนเดินมาใครอะ Shh. โอเค Guards. การ์ดครับ Hide behind the tapestry. ใช่หลังที่ทับเพชซี่คืออะไรวะ Sparrows chip, while starlings chirp. What do jackdaws do? Jackdaws caw. Goldfinches warble, and cranes whereas peacocks screech. Hawks scream, larks trill, and doves they coo. น่ารักอะ What about nightingales? แล้วถ้าเกิดไนทิงเกลล่ะ All right, nightingales croon. คืออะไรวะเนี่ยคุยอะไรกันวะเนี่ยสับแบบไม่รู้เรื่องมาก่อนยิ้มด้วยนะนี่แบบเหมือนไปทำอะไรมาหลังม่านอ่ะ ต้องแบบอย่างวะ That was โอ้ close. นั่นเกือบใกล้ไปแล้วเกือบไปแล้วเรื่องไหนอะครับเยนนิเฟอร์หัวเราะเลยนะน่ารักว่ะไอ้คู่นี้ This'll be tough to open. โอเคน่าจะเปิดยากอะเนี่ย Surprises never end. See the ravens? เดี๋ยวนางอีกาไหม Hard not to. Ermien's spies. ส An ปายของเอเมียน indication ครับ that we're near his laboratory. I also sense a clear magic aura. ได้ยิน Come. รู้ได้ถึง There's a ledge พลังเวท outside ครับ this window. We must pass along it.
มีแบบข้างนอกครับ มีทางข้างหน้าต่างคิดว่าเราจะผ่านไปได้ครับเรื่อง Seen uglier sights in my life. Geralt of Rivia, being romantic. มีวาร์ปได้ทำไมไม่วาร์ปเข้าไปเลยล่ะมันน่าจะวาร์ปแค่เท่าที่เห็นป่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้วิธีการทำงานแมคานิกของการวาร์ปขอก่อนเลยนิดหน่อยครับแอลเลสโอ้โหรับเป็นสปิริตของดีนะเนี่ยของดีเพิ่มอินตัวเองก่อนโอเคลงตามยูนิเฟอร์ไปครับอย่าเพิ่งทำอะไรมันมากหน่อย Amazing how a hobby can render a man mysterious. Fascinating. Especially a druid. Must be a real nature lover. โอ้โหห้องดูแบบ What the fuck is this นี่มันห้องอะไรวะเนี่ย Looks alive. ดูเหมือนแบบมีชีวิตเลยครับมีชีวิตจริงๆเปล่า Had one at Kaer Morhen. เคยมีอันนี้ที่เดียวเลยว่าเว้ยอันนี้ที่แคมเรนก็มีเจนนิเฟอร์บอกโอ้ยขอร้องเถอะ A basin of water. For teleprojection, a reflection of Ermion appears on the surface. Supplicants speak to it. น่าจะแบบประมาณว่าเป็นโทรสารนะครับทำไม A ต้อง hundred วางเนี่ย use an arrow if you saw that in the woods. ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะเนี่ยมีอะไรมากกว่านี้ไหมเนี่ยไอควันนั้นเดินได้ใช่ไหมผมหลอนน่ะควันพิษปะน่ะมีอะไรไหมเนี่ยดูไม่มีอะไรแล้วนะเนี่ยมีอะไรแดงๆตรงนี้ประตูมันก็แค่ประตูปะกดประตูเสร็จปึ้งขึ้นคัดซีนเลยมีอะไรข้างใน Are you all right? ลองด้วยนะ Cut myself. The door is locked. ประตูล็อกครับผม The animals. They're alive. Yen, watch out. แอนิมอลอยู่ๆมันก็มีชีวิตครับผมระวังนะเย็น Monsters. เอาละอะไรวะเนี่ย Closer. They're everywhere. มันอยู่ทุกที่เลย That's one less. เซตวันเลสคืออะไรวะโอ้ what the fuck Smells of mushrooms in here. ก็ใช่ไงมันมีแก๊สมัชรูมเต็มเลยเนี่ย To my mind, it's the same. เราเป็นแก๊สที่ตายน่าจะโดนยาครับเหลืออีกหนึ่งน่ะเพื่อปริศนาด้วยนะเพื่อปริศนาในปัน2ที่ตายครับมีเพิ่มขอแบร์แฟตได้ไหมไม่ให้แบร์แฟตอีกเสียใจว่ะโอเคดูเหมือนจะจบแล้วครับโดนยาเผลอฆ่าเยนนิเฟอร์ไปปะเนี่ยเลยนะ What's happening? เกิดอะไรขึ้น You were hallucinating. โดนครับโดน You สอน ran at Ermion's animals, sword flailing. I had to calm you. นั่นก็เลยต้องทำให้นายใจเย็นลงครับผมมันจะต้องดูตลกมากครับ Must have looked strange. Your years of vigorous training at Kaer Morhen finally paid off. Bested nearly all the stuffed beasts in here. Please. โดนบูลลี่ครับน่าจะแบบ Fine. ไป We've passed the trial of taxidermy. The door stands open. โอเคประตูเปิดแล้วครับคิดว่าก็ถ้าเกิดว่าเป็นภาพหลอนแล้วก็คงจะแบบลำมั่วอยู่อะ คงจะตลกอะเยนนิเฟอร์บอก the entrance. We don't want to raise suspicions. บอกว่ามันดูทางออกให้ครับไม่อยากจะแบบ Skellige's tales about the wild hunt. Pinecone. Dear Druid's Didn't expect laboratory. this. A We must large search it child thoroughly. skull. The mask of Urboros must be here. หน้ากากอบรมร้อนน่าจะอยู่แถวนี้อ้าวตกลงนายไม่ได้จะดูต้นทางให้เราเหรอเย็น One. ดาบอะไรวะเนี่ย A sword and a stone. ดาบนี่ Things begging me to pull it out. ลองดึงดูสิดึงได้ไหมไม่ถึง It's ไม่ออก not in the stone, มัน don't ไม่ you ได้เห็น see? ครับผม It's held there by a vice. ถือโดยไปเอาไว้มันคืออะไรวะดาบในหินครับผมดาบ Excalibur วะเนี่ยดึงไม่ออก Goes in for light reading too. The corpse of Novigrad by Sasha ดาว Hadi. เว่นทริปเปิลมีดโอ้ของแปลกๆเต็มห้องเลยโคตรน่ากลัวนี่มันอะไรวะเนี่ย A goat carved out of lindenwood, signed to Uncle Ermion. Little Ciri's handiwork. งาน That's ของ what ซิ she ริครับ called him when he was her tutor. ไอหมอนี่คือมีความเกี่ยวข้องกับซิริด้วยเหรอทำหน้า
อะไร Looks like Ermion places something in the statue's hand. แบบว่าแบบจะวางอะไรบนวางไว้โอเคลองกระดูกไหมขอเช็ครอบๆก่อนครับ Need something else. Look at this. A detailed map of the northern kingdoms. Even shows spheres of influence over the ages. Out of date. โอเคบอกว่าแบบเราประมาณว่าแกหลอกแบบอวยมากเลยว่าแบบมันแม่งเป็นแมปที่สุดยอดมากเจนนิเฟอร์ขัดคำเดียวเลยครับเป็นแมปที่มันหมดอายุแล้วครับแมปเก่าไม่ได้อัปเดตแล้วมีไฟด้วย Seems Ermion has real tobacco brought in. ดูเหมือนจะมีโทบาโก้ครับผมเอเมียลคือใครวะเนี่ยดูน่ากลัวนะ Laboratory worthy of an imperial alchemist. งานพวกแบบเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยทำไมต้องเป็นตรงหินทรงอะไรแบบนี้วะโอเคดูเหมือนว่าจะต้องมีอะไรวางไว้ Let's try again. ลองอีกทีครับเอากระดูกลง So, statue, how about a skull? ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ Guess you're no indecisive prince. โอเคลองเป็นมักออฟมีด How about a mug of mead? Statue or not, everybody needs a drink sometimes. ทุกคนไม่ต้องการดื่มในบางครั้ง Seems like it ดู worked. เหมือนเวิร์กครับผม Who would have thunk? Ermion enjoys jests achieved at the expense of others. โกเลมครับใช่ไหมมีโกเลมอยู่ข้างใน This is it. นี่แหละหน้ากากโลโพลอดเมื่อกี้มีโกเลมหายไปไหนแล้วเนี่ย We've got it. เราได้แล้ว We must return to the feast quickly เราต้องรีบกลับไปที่งานระวังครับโกเลมโอ้น่ารักจังโกเลมโคลนเหรอเพื่อนอะไรตะโกนมาก่อนเลยเพื่อนเราต้องเอาแฮงแมนวีนอมเนโคเฟสเอิร์ธออยล์แบ็กนอยออยล์เอลิเมนต้าครับจะเก่งไหมดูสิโอเคไม่โดนเป็นกับดักครับผมหลบได้ครับโอ้ยอีกทีครับโอ้ยดูเหมือนใช้ไฟฟ้าได้ด้วยนะไม่ใช่ครับเป็นเวทเย็นครับโอเคเรียบร้อยตายไม่เก่งเท่าไหร่ธรรมดามากโกเลมตัวนี้ได้ยินไหมแก๊ส Gas. Grate still closed. Gotta think of something quick. ต้องรีบคิดเร็วๆครับว่าทำไงทำไงล่ะนึกอะไรไม่ออกเนี่ยมีทางไปต่อไหมไม่มีมีอะไรวะตัดกินไปเลย This vapor's deadly. We've got but a few minutes. มีเวลาหน่อย out of here. Think of something. วาร์ปเอาไว้ที่ Quickly. First thing to come to your สิ่ง mind. แรกที่เข้ามาในใจเธอแดม Hold on tight. โอเคมีข้อแรกคือเรากำลังโอเคข้อแรกเราจะตายข้อสองคือที่แรกที่เราจูบกันใช่บอกว่าผมไม่แน่ใจมันต้องเป็นสถานที่ที่อยู่ในใจด้วยเว้ยถ้ามันไม่ใช่สถานที่ที่อยู่ในใจมันวาร์ปไปไม่ได้ไปไหนแล้วเนี่ยโอเคโรแมนติกเลยนะทีนี้ I tore a hole in my dress. Wait a เสื้อ minute. ขาดเดี๋ยว I เราแป๊บ must นึงนะ mend it. ขอเปิดแป๊บนึง You know how to sew. รู้วิธีแบบเย็บผ้าด้วยเหรอ I'll enchant a needle. I enchant the tinsel ประมาณว่าแบบใช้เข็มพิเศษอะผมว่าWooden Mind Watching คงจะไม่ดีแล้วมั้ยที่จะดูครับเรากับข้อ2คือเราจะต้องไปที่เราต้องออกไปข้างนอกครับรีบป่ะข้อ2 Really wonder if Croc will be willing to help. He knew Ciri เขา well. รู้จักสิริดี She ครับ and Hjalmar played together as children. There. โอเคเสร็จแล้ว Good as new. Let's get back to the wake. กลับไปเวกันเถอะมาไวตอบไวเหลือเกินผมไปไม่ทันเลยยังไงต่อเหมือนจะเนียนนะเนี่ย
ผมยังงงๆเลยว่าตกลงเราผ่านใน2คนนั้นไม่ได้ยังไงวะ Croc and Crate asked about you. ครากับเคกันกำลังถาม We เจอ went อยู่ out เรากำลังออกไปครับ for a breath of fresh air. ไปสูดอากาศหน่อย The claimants to the throne will step forth in a moment. ไป Now heed my words. There is no greater act of valor than to fight a beast cursed by men and gods. No greater คำเล่าอะไร deed สัก than อย่าง that done to serve มี the จับเอวเราด้วย gods. Words of uncommon beauty. We thank you. We'll take them to heart. But now, โอเคเริ่มกัน let's begin. มาเริ่ม I've กัน seen Bran off to the beyond, and must now choose his successor. ต่อลงเรื่องแล้วครับ The king must be wise. The king must command respect. A king must have bollocks. We've no lack of men like that. Let those who feel worthy of the throne of Skellige ใคร step จะเลือกใคร forward. วะเนี่ยเหมือนเลือกแล้วจะเลือกใครวะเป็นลูกชายหมดเลยวะเนี่ยอยากไปวางด้วยใช่สงสารว่ะอีเมียผู้หญิงไม่น่าจะเป็นที่ยอมรับอะ My son could not be here this day. Behold his axe. Behold his will. ประเพณีเนาะเฮ้ยแนวเฮี้ยเอาดิเอาไปเลยเมียMay the best man or woman win. ผู้ชายหรือผู้หญิงชนะครับ เอาละว่าแล้วเชียวอะไรวะเนี่ย What's got into her? เฮ้ย She's เกิดอะไร your ขึ้นวะเนี่ย daughter, is she เธอเป็น not? ลูกสาวใช่ไหม Now I know why she said she'll sail to speak her of. Ah, เด็ children. กน้อยจริง The older they grow, the more trouble they และ are. ยิ่งเขาโตเท่าไหร่ก็ยิ่งปัญหาสร้างปัญหาได้เยอะขึ้น All the more ยิ้มด้วยนะ sense เย็น we กับ talk now. ยิ้มกับแกเราเย็นกับแกเรายิ้มแบบยิ้มเลยสิริเอ้ยโอ้ my god โอเคครับดูเหมือนจะคุยกันแล้วมีอะไรเกิดอะไรขึ้น How was it, เป็นไง Geralt, แกเรา when Ciri was nearing womanhood? เรา I remember well her nan, her mother, what they were like. They say the คุยกันเรื่อ apple งสิริครับ doesn't fall ความทรง far from จำ the เก่าๆอะไร tree. แบบ Ciri was impossible to control. No telling her what to do. Had to have things her own way almost always. Why do you ask? No specific reason. She and Ceres, they're of a similar age. But we'll speak of my children later. คุยกัน First, let's speak of yours. Yennefer claims Ciri's in trouble. โอเคครับมาคุยกัน You เข้าประเด็น seek ละ her. กำลังสิริ That's อยู่นะ right. แล้วกำลังตามหาเธออยู่ If you require aid, gold, ships, anything, merely say the word. บอกได้เลย I'll ว่า give อยาก you ได้ all อะไร I can. ฉันจะทำเต็มที่จะช่วยเต็ม And ที่ I know the lass lives. I'm sure of it. When the blood of Rhiannon's daughters is shed, the sea grows white with fury. I'd mark such a storm. มันจะมีปัญหาแน่อะไรประมาณนั้นครับผมมีโนดูเหมือนว่ามีข้อ2คือเราจะรู้ว่าสิริอยู่ที่ไหนครับผมกับข้อแรกคือต้องการความช่วยเหลือกับเอมอนครับผมยังไงดีตอบข้อ2ไปก็ได้ครับบางที Magic anomaly on Ord Skellige somehow related to Ciri, or so Yennefer believes. It's my strong suspicion, but I can only know for certain by examining the site. I saw the twisted forms. เหมือนขอร้องให้เราเข้าไปสำรวจ The druids were barely able to contain it. Explain บ to อกมา me, Yennefer, how Ciri might have caused this great catastrophe. สร้างความชิบหาย I'm ในขณะสิริ intent on learning that very thing, which I will do as soon as Ermion stops hindering my investigation. Don't concern yourself with him. Druids have little trust for mages. But Ermion's heart is in the right place. Am I right to assume he does not know you seek Ciri? It's of no concern to him. As I thought.
At any rate, Skellige's my isle. You've my permission to investigate as you see fit. โอเคครับอนุญาตให้เราเข้าไปสำรวจแล้วขอบคุณมากโอเคเราลองถามดูครับว่าเราจำเป็นต้องคุยกับมันไงดูอิดอ่ะWondering if I should talk to Ermion. ควรจะคุยกับเมียนก่อนไหมปล่อยฉันไปครับเดี๋ยวจัดการให้ครับผม Seek and find your Cyrilla. If any ill befell her here on Skellige on my watch, I'd never forgive myself. Thank you. ดูเป็นคนดีมากเลยนะคนนี้ไม่จำเป็นครับ I swore an oath once. I aim to keep it. Unfold. Tell the druid I must speak to him ไปบอกเขา at เจ the อ usual spot. ที่เคยคุยกันครับ I've one more matter to broach. My children. เด็กของฉัน You remember Hjalmar? ยาวมาก Well, he swore an oath to kill the giant of Undvik. Set off and has yet to return. เหมือนมีเด็กคนหนึ่งนอก But ข้อครับ Ceres announced that she's to set off on an adventure of her own. Got it in her head that Udalrik is not mad, but cursed. อุดริกถูกสาปครับผมตอนแรกคิดว่าใจแอนยักษ์ทุกตัวตายตั้งแต่แบบ Giants. They've been extinct for ages. สูญ Anyone พันธุ์มานาน actually แล้วนี่ seen the one on Undvik? ไม่เคยเห็นอุดริกไว้ Dozens of refugees have. สูญพันธุ์บ้าอะไรนะฆ่าไป Giant ตัว drove หนึง everyone off the isle. I've welcomed what remains of Clan Tordarach here on Skellige. I heard a rumor that an unnatural frost gripped Undvik before the giant appeared. It's true. At any rate, Hjalmar decided to kill the giant and give the isle back to its people. A deed worthy of a king, he believes. My son gathered a hearty crew at the new port. They were to sail to Undvik, then travel on foot to Oskar, the ไป village. อัสคาหมู่บ้านวัด But คา that many lads should have killed the giant long ago. Thus, I thought to ask you. You should start at the new port. Ask around. Hjalmar might have told someone there his plans. โอเคบอกโซลูชันเรียบร้อยแล้วเยนนิเฟอร์เหมือนกับประมาณว่ามันน่าจะมีปัญหากันเรื่องยักษ์ครับผมน่าจะมียักษ์จู่โจมอะไรสักอย่างแล้วก็ต้องไปเคลมพื้นที่คืนอะไรแบบนี้ครับโอเคอันที่สองคือ Series intend to lift Uderic curse ครับผม Take it Ceres wants to lift the curse. ต้องการล้าง There's คำสาป no curse to speak of. มันไม่มีคำสาปหรอก Ceres has decided she must match Hjalmar and sort out a deed worthy of a queen. ช่วยตัวเองเหมาะที่จะเป็นราชินีครับผม You did plan to ask me for it. Why? The thing is, I don't trust Udalrik further than I can spit. คือไม่ชอบอุดริกครับหมอนี่ Ceres ไม่ไว้ใจ won't listen to me, or her brother. แล้วก็ไม่ได้ฟัง If เลย confronted by a professional who will explain why she's mistaken, she just might come to her senses. So yes, I ask that you explain things to her and bring her back. โน้มน้าวให้เราแบบโน้มน้าวโน้มน้าวซีรีครับโน้มน้าวซีเรสลูกสาวอ่ะน่าจะลูกสาวน่าจะโดนไอหมอที่ชื่อแบบน่าจะแบบโดนอูเดริกปั่นนะครับให้แบบทำตามความต้องการจากงงๆอะเนาะก็จะมีคนที่อยู่เบื้องหลังเพื่อที่จะชักใยคนหนึ่งแล้วก็คิดว่าลูกสาวเขาน่าจะโดนใครชักใยสักคนหนึ่งอยู่ไอหมอนี่คนเป็นพ่อพูดนะแต่คิดว่าไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนเดี๋ยวเราว่ากันอีกที no desire to be king yourself ไม่คิดว่าจะอยากจะเป็นราชาเองหรอกจริงๆเป็นราชาเองจบแล้ว Got no plans to vie for the crown yourself? Think a good number of the Jarls would support you. มีคนซัพพอร์ตเยอะนะ Good number. Those opposed would be fierce, rabid. Madman Lugas would sooner see an Nilfgaardian on the throne. Besides, ดูเหมือนว่าไม่พอ man should know when to step aside. Hand the tiller to the youth among us. โอเคครับเหมือนกับประมาณว่าหลักๆคือคนส่วนใหญ่น่าจะไม่โอเคครับถ้าไอหมอนี่ขึ้นไปพระราชาเองครับอาจจะเกิดก่อกบฏขึ้นอะไรแบบนี้โอเคตอบข้อแรกไปครับฉันจะช่วย If either Hjalmar or Ceres need help, I'll help them. ฉันจะช่วยเขา I thank you. ขอบคุณมาก Now that we're done thanking one another, let's get to work. We must determine if Ciri is still on Skellige. I'll change into travel attire and find you. Head south. ไปใต้ The anomaly we should investigate destroyed a stretch of forest along the shore of the bay. A successful feast on all counts, Krak. I will see you later. เจอกันวาร์ปอย่างเท่โซฟูโซฟาไปได้เวลาแล้วออกเดินทางกันต่อนะฮะทุกคนเราอัดเมนเพลสกันไปจนจบไปเลยก็ได้นะผมว่าหรือเปล่าวะลองดูเช็คก่อนนะเป็นทวีเควสพริบเลยทุกคนขึ้นมาตุบตับกันปุ๊บปับเลยนี่อะไรเนี่ยแบ็คเพลที่นี่ที่ไหนเนี่ย
multiple location อ๋อผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าไอ้นี่คือ multiple location ทุกคนผมนึกว่ามันคือ Skellige ตอนแรกโอ้โหโอเคดูเหมือนว่าเราจะพลาดอะไรสักอย่างทุกคนไม่เป็นไรครับถ้า multiple location เขาว่างอีกทีไปเจอเยนนิเฟอร์กันก่อนครับเราทำเควสหลักก่อนผมอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อเนื้อเรื่องมันเริ่มเข้มขึ้นอะไรแบบเข้มข้นต่อเข้มข้นเข้มเรื่องเข้มข้นขึ้นแล้วผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปต่อทุกคนประเด็นคือไปทางไหนแล้วเนี่ยเปิดมาแมปใหม่ลำบากตัวอีกแล้วเจอคนต้องการอะไรครับนี่ซัมติงครับ Got a diagram. มีไดอะแกรมครับทราบได้ไหมไม่มีครับดิสแมนเทิลไปก่อนเลยนี่ดาร์คสตีลครับแล้วก็ขายระวังจะขายโดนอาร์เมอร์นะช็อกเลยนะโอเคทำไมของมันเยอะจังวะเนี่ย6อันนี้ไม่เอาครับ43ใช่อันนี้ปะที่เราต้องใส่ผมว่าเราใส่ก่อนดีกว่าครับขอตั้งสติใส่ก่อนใส่เสื้อตัวนี้ตัดกับคนนี่คือเดี๋ยวได้ช็อกตายกันพอดีถุงมือโกลฟยังเหมือนเดิมได้ครับโอเคนี่เดี๋ยวขายทิ้งให้หมดครับLet me see what you have ขาย1 2 3 4มีดาบมีไอเทมลิลิกด้วยนะหัวนี่ใช่ไหมเนี่ยมีลิลิกด้วยและโอ้โหดาเมจ50แบบดูดีนะไม่เอาขี้เกียจปล่อย100 maximum inventory weight โอ้อย่างก๊อตเลยวะเอามาดิ100 maximum inventory weight มันตอนนี้มัน100หรือว่าไม่100ทุกคนผมไม่แน่ใจล่าสุดเราใส่โรสหน้ากากด้วยฮอตเฟียร์เลเวลนี่โอเคใช่จริงครับมากขึ้น100เยอะกว่าเดิมครับ Interested in a weapon? ขายของ What do you pet? มีเอาของรถไปใส่เรียบร้อยน่าจะหมดแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับผมไปละเจอกันบ๊ายบายเรียบร้อยครับของตัวโล่งละสบายโล่งโปร่งโล่งสบายเลยทีเดียวมีช่างทำเกาะด้วยGreetings, White. Oh, yeah? The best stocked armory in all Skellige. I'll gladly see for myself. Take your time. Wouldn't. โอเคครับช่างตีดาบกับช่างตีเกาะอยู่ใกล้กันเลยโอ้โคตรดีตรงนี้ผมโคตรชอบเลยว่ะไม่เป็นสถานนายควรจะทำอย่างเงี้ยตลอดไม่ควรจะทำอย่างเงี้ยตลอดด้วยกันไม่ควรจะแบบว้าไปว้ามาให้เราต้องมานั่งแบบนู่นนั่นนี่ชั้นเฟรนิเนียเมืองเฟรนิเนียทำไมมันสวยจังวะผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยยังสวยenchant มัน23เราใส่ได้แล้วนี่ทำเลยได้ไหมมาเราใส่เฟรนิเนียอาร์เมอร์ไปครับตอนนี้มันเวล23พอดี enchant เฟรนิเนียครับ forgotten เฟรนิเนียกันเด็ดครับ enchant ครับโอเคเราต้องเทไปก่อนนานๆทีจะได้เทแล้วก็จัดไปครับแล้วก็อะไรกันเด็ดแล้วอาร์เมอร์แล้วบูทยังบูทยังบูทเฟรนิเนียบูทครับขาดต้องใช้ไม้เหรอวะประหลาดฮาร์เดนทิมเพอร์นะเฟรนิเนียบูทโอเคเรียบร้อยครับผมเจอกันโคตรดีเลยตรงเนี้ยดีมากจะมาได้บ่อยหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะดูแล้วเกาะเฟรีนมันดูแบบมันดูสวยผมชอบนะส่วนตัวคือค่อนข้างชอบดูแบบดูดิโคตรเท่ดูแบบน่ารักGot a diagram. โรงเรียนบู๊ผมได้แต่จริงๆใจอยากได้โรงเรียนบู๊มากกว่าแต่โรงเรียนบู๊ไม่มีเลยบิสแมนเทิลแบบเหรียญไม่พอใช้เท่าไหร่เนี่ย1,439ในการดิสแมนเทิลในหมอนี่ตายขายทิ้งไปเลยไหมอย่าเลยครับไกลเป็นของดีมากนะเนี่ยขายอะไรทิ้งได้บ้างเนี่ยขายรูนทิ้งได้ไหมชานตัดตัน2 ชานตัดตันมันน้อยไป10 armor pricing 20 armor 10 armor pricing ขายเลยแรงตี้เนี่ยเรียงตามความแรง
3 ชั้นถูกฟรีด2 ชั้นถูกฟรีดแล้วออกไปเลย2 อันนี้นะพอยไม่เราไม่เล่นสายเลยลินพอยอยู่แล้วพอยอินเซนซิตี้แล้ว2 ชั้นพอยต์อินเดนติตี้เราใช้ครับ5 ชั้นสแต็กเกอร์3 ชั้นสแต็กเกอร์เอาตัดสแต็กเกอร์ออกโอเคน่าจะพอแล้วเด็ดแมนเทิลไป3 ตัวหมดตูดเลยตัวแห้งใช้แค่500เองเหรอผมก็นึกว่าใช้1,400ตอนนี้ตะกี้ดูผิดยังไงวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรช่างมันเถอะไปพร้อมแล้วคุยต่อทีนี้จะไปยังไงเราวะจะไปยังไงเราวะผมว่ามันน่าจะมีฟาสต์ทราเวลตรงนี้นะไม่มีหรอกผมควรจะมีนะเอาจริงไม่มีฟาสต์ทราเวลหรอกถ้าเดินเข้ามาลึกก็ขี้เกียจนะดูเหมือนว่าจะต้องเดินเข้ามาเลยครับทุกคน Friends we show heart, foes we show our axe. โอเคไปเจอเยนนิเฟอร์กันใช่ไหมไม่ไกลแค่มาตรงนี้เนี่ยฟาสต์ทราเวลตรงนี้ครับไม่ยากเยนนิเฟอร์อยู่ตรงนู้นก็ต้องมาตรงนี้ง่ายสุดครับไปแรนเดวักอะไรสักอย่างวักแวกกะละมักปักกะละวักแวกมันคือที่ไหนเนี่ยเรายังมึนๆครับโดนรับน้องอยู่ผมขอเดินก่อนนะคลิปช่วงแรกๆขอเดินก่อนนิดนึงอะไรเนี่ยมีเควสระหว่างทางเยอะมากเกิดอะไรขึ้นครับ You're clearly a fighting man with many journeys neath your belt. I'm in need of your help. ลูกชายครับ It's me Sonny. I'm worried. Left home a fortnight back and hasn't returned. Will you see what's become of him? Would you mind? โอเคได้ไปเลยไอหมอนี่ลูกชายหายครับหายไปตอนเที่ยงคืนแล้วไม่กลับมา It's the ruins of the fortress. มันจะเป็นรูนครับ He went there with some rogues from Pharaoh. Met him at the tavern. They filled his head with nonsense about some treasure. I said, Sonny, Pharaoh folk are liars to a man. You shouldn't fraternize with them. He knew better. How'll I recognize him? All I know is he doesn't listen to his father. Atypical for his age. His name's Olve. A cheerful lad. A bit of a lisp. Nothing special about his looks. Except last I saw him, he was wearing a yellow tunic. Lovely. None other like it in the village. Got it from me a year back on his birthday. That ought to do it. I'll look around. No promises แต่ไม่สัญญานะว่าจะเจอโอเคครับทำไมไม่สัญญาล่ะรอบนี้อีหยังวะเนี่ยเพื่อนตามหาลูกชายครับน่าจะเข้าไปในรูแล้วไม่กลับมาเรื่องปกติเลยก็เรื่องปกตินี่ยังไม่แม่งจริงแม่งจะเริ่มเคยชินแล้วนะเนี่ยเฮ้ยรถเท่ขึ้นเยอะเลยสวัสดีครับแมวเข้าปากได้ดิ่งตรงไปซิ800 เมตรเนี่ยนั่นอะไรคงมีเราไม่ได้ใช้หมีแล้วไม่ใช่ม้าครับม้าป่าเหรอแมดิแคมกระทืบเลยได้ไหมเสียเวลาใช่ไปแคมโจรอย่างนี้เลยนะมันดูประหลาดไปปะเนี่ยโอ้โห12ครับเบาฟันกระจายโอ้โหอย่างเท่อะไรวะเนี่ยมีคัตซีนด้วยเหรอไม่มีครับก็จะคัตทำไมวะงงอีกทีนึงมีคนมาอยู่แทนแล้วไม่หนาวเหรอวะดูหนาวครับดูหนาวโอเคครับน่าจะไอพวกนี้น่าจะโดนยึดที่ครับเพลงเพราะจังวะสกิลลิเกตนี่ถือว่าเป็นด่านสุดท้ายไม่รู้ดิผมไม่คิดว่าจะเป็นด่านสุดท้ายนะสกิลลิเกตอาจจะมีอีกหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันแต่นี่ก็เยอะมากแล้วนะทุกคนโคตรเยอะเลยนะผมเล่นกันจะ50 ชั่วโมงแล้วคือยังไม่รู้สึกว่ามันถึงไหนเลยเจอเยนิเฟอร์ครับผมนี่เราแค่เจอซิริอย่างเนี้ยผมก็ไม่ชัวร์ว่าถามผู้ชม
ผู้ชมบอกว่าไม่รู้ครับก็ดูกับเองนี่แหละตรงไปทางไหนนะเนี่ยทางนี้ใช่ไหมผมก็คิดว่าน่าจะทางนี้แหละมีอะไรบ้างเนี่ยป่าสวยจริงเพลงเพราะผมชอบแต่ละพื้นที่เป็นเพลงมันก็จะแบบไม่เหมือนกันปะแต่เท่าที่ผมจำได้อะไอ้นั่นไม่มีเพลงนะไอ้โนวิแกตอะผมไม่ค่อยเจอเพลงเลยมีแต่เสียงคนตีกันตุ้งตังตุ้งตังตุ้งตังพลังบังกุมดูอิทแคมป์ครับอ้าวโดนด่าครับผมBut I've got good reason. โดนด่าแล้ว Skellige too. ทะเลาะกัน ทะเลาะกัน Yes. ทะเลาะกันตีกัน I can hear you two clear on the other side of the island. ได้ยินพวกนายทะเลาะกันดังจนถึงอีกฝั่งหนึ่งของเกาะเลย Skellige know Jennifer of Vengerberg is a common thief. ดูเดี๋ยวจะไม่ชอบเจนนิเฟอร์มากครับผมใจเย็นหน่อยดูดิจะไม่เคยขโมยอะไรครับใช่คือยืมแล้วก็จะคืนมัน The generosity. ขอบคุณมาก Just one แค่มีปัญ small หาว่า problem. Once used, the อันนี้ครับ mask is rendered completely พ worthless. อใช้ไปแล้วไม่มีประโยชน์เชี่ยอะไร Not to แล้วครับ mention the risk you'll bury us alive and all the Isles with us. ว่าแต่อยู่แถวว่าพูดเกี่ยวกับอะไรครับ Barry, what are you talking about? พูดอะไรครับ She's not told ไม่ได้ you. บอกเหรอ Might have expected as much. The but I- myth is that Orberus created the mask when the envious seas swallowed his beloved. Unable to bear the prospect that he would never again see his betrothed, Orberus made the mask, which would allow him to peer into the past. He knew, however, that he could only use it once. จะได้แค่ครั้งเดียวครับผม So he waited until his longing grew so strong that it became unbearable. When the sea learnt of the mask, it was quick to respond. It made known อธิบายเกี่ยวกับหน้ากากการทำงานของหน้ากากอุโลโกรอสครับผม the mask would bring the sea's wrath down on them. For in vengeance, the sea would rise and flood all the lands and drown the living. โอเคถ้าใช้จะแบบน้ำจะท่วมน้ำไม่จะท่วมประมาณว่ามันจะน้ำจะท่วมเละเลยครับถ้าเกิดใช้หน้ากากอุโลโกรอสโอเคเราลองถามดูนี่นายได้หน้ากากนี้มายังไง Where ล่ะ did you get this mask? Sailors from Clan Dimon pulled it from the sea เอามาจากทะเล near ครับ the Njord Trench. Yeah, but how can you be sure this is Urberos's ชัวร์ได้ไง mask? ว่านี่คือหน้ากากอุโลโกรอส Appearance is exactly as described in the myths. มันก็อธิบายใกล้เคียงกับตำนานครับนาย Only เชื่อตำนานเหรอ ignorant fools belittle their significance. Besides, it's Yeah, not then. the myths that are on trial here. It's the thief. มีขโมยโกรธมากครับด้วยทางมี God Cash Permission ครับโอเคครับเราโอเคคำถามแรกคือพยายามเข้าใจเย็นหน่อยไม่เข้าใจแน่นอนโคตรมั่นใจเลยตอบคำนี้ไม่เข้าใจแน่นอนขึ้นขนาดนี้เราไปขโมยของเขาอันที่2คือเราก็ทำเพื่อสิรินะอันเนี้ยผมว่าเป็นคำตอบที่ดีกับอีกอันหนึ่งคือใช้วาจาข่มใช้อำนาจข่มครับบอกว่าเราได้คำสั่งจากแคชมาว่าให้ทำอย่างนี้ได้อะไรแบบนี้ครับเราเข้าใจเราเข้าใจเขาหน่อยดีกว่าครับเราบอกว่าเย็นทำเพื่อสิริดีกว่าครับน่าจะเป็นคำตอบที่2น่าจะเป็นคำตอบ On ที่ดี the สุด one hand, a theft. On the other, Ciri's life. I also care deeply for the girl. ฉันก็เข้าใจ I proposed a series of other methods. ควรจะมีวิธีอื่นครับ Jennifer refused to listen. เยนนิเฟอร์ปฏิเสธที่จะฟังค They รับ would take too long. มันใช้เวลานานเกินไป Whereas she needs immediate results. ก็ตรงเป็น She has เยนนิเฟอร์ always ดี been hot-headed. True. ใจ At ร้อน least ครับ this time she's got a valid reason for it. Never mind that she might bring. ยังไงก็ตามก็เขาอาจจะนำพาเอาและ What was that? นั่นอะไรล่ะ No. Jennifer's used the mask. เยนนิเฟอร์ใช้หน้ากากแล้วครับใครเดินเลย Follow me. We Follow me ไม่ follow แล้ว the mask. Mute its power. เยนนิเฟอร์เหมือนนางรีบอะครับไอหมอเนี่ยมันก็จะพยายามที่จะช่วยอยู่แล้วแต่มันรอไม่ได้ครับเยนนิเฟอร์บอกรอไม่ได้รีบมากต้องการทันทีเดี๋ยวนี้อะไรแบบเนี้ยแกรอดระวังผมเกรดดีมากครับบล็อกเลตครับ Come on. โอ้ยอย่าอีกนี่ครับอีกนี่อีกนี่มาแล้วบล็อกเลตสู้เราไม่ได้หรอกบล็อกเลตใช้ดาบบูเบนตอนเลยนะเว้ย
forgotten What was that? นั่นอะไร Unicorns. unicorn Damn it, Yen. I อี saw กแล้ว the เลยเย็น foglets. ฉันเห็น I foglet นะ meant เว้ย how'd they get here. เกิดอะไรในพานี้ Power of the mask summoned them. พลังของหน้ากากเรียกมันมาครับผมโอ้เอมอนโกรธเธอมากเลยนะเนี่ย Hermione says the mask might cause a natural disaster. Fortunate he's here then. He can jump right in, try to tame it. Realize he won't let this pass. รู้ใช่ไหมว่าเขาจะไม่ปล่อย I'll เรื่องอะไร survive somehow. ฉันจะมีฉันจะรอดแน่นอนยังไงก็ตามดื้อชิบหายเลย โอเคทำไงต่อ What now? The mask reveals the past, but only in certain places. เป็นสถานที่ Places where past events left a strong magical imprint. Take it. เอาไปเลยคืนใช้ไม่ได้แล้ว Me to wear it? จะให้ Yes. ฉันใส่ละ I'll ใช่ cast a spell that will let me see through your eyes. ฉันจะเห็นนะโอเคฉันจะการสเปลได้ let me see through your eye โอเคข้อแรกคือเหมือนจะกวนโอ้ยนางครับแต่ข้อที่2คือไปกันเถอะอย่าไปหาเรื่องเลย Well, let's go. โอเคไปกันเถอะเสียงเข้มเลย แกเราเสียงเข้มเลยโดนหลอกใช้อีก Already นะ found the first spot. ฉันเห็นที่แรกละไอ้ตัวเราครับคือไอเทมครับแพรยูไอเทมฟีดโอโหอาร์บีครับนี่เลยครับหน้ากากอุโรโบลอสไหนอะ Winds howling. ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย ต้องตามยูนิเฟอร์ไปหรือเปล่าใช้ได้แค่3 ครั้งด้วยนะโอเคตรงไป This is the spot. Put on the mask. เอาเลยครับใส่หน้ากากบอกให้ใส่หน้ากาก Any ใส่ instructions? บอกว่ามีคู่มือการใช้งานไหม ลำบากอ่ะชีวิตอ่ะดูKeep it on until we've seen everything. ใส่ไปจนกว่ามันจะเห็นทุกอย่างค And รับ don't stray far. Telepathy is limited in range. นี่เจอแล้วครับผมมันมีเร่งลิมิตอยู่เดินไปทางไหนแล้ววะเนี่ยไหนวะเมื่อกี้เห็นอะเป็นประตูวาร์ปมาแล้วสิริใช่ไหมใครเป็นผู้หญิงผู้ชายเดินกับใครอยู่ไม่รู้อะนั่นนะไปทางไหนแล้วเนี่ยไม่เห็นครับไม่ใช่ทางนี้เหรองั้นต้องเป็นอีกทางหนึ่งเหมือนเป็นผู้ชายกับผู้หญิงเดินกัน2 คนครับแต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนไปยังไงไหนวะผมว่าไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยนายหลอกฉันมาเนี่ยเย็นเอาของไม่ดีเอาของมือ 2มาขายฉันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยฉันบอกแล้วว่าอย่าซื้อของมือ 2มาฟังกันไหมเนี่ยโอเคมันไปทางนี้โอเคเราตั้งสติใหม่ไปมันเป็นผู้ชายผู้หญิงเดินไปฝั่งนี้ผมคิดว่าอย่างนี้เราเดินไปทางขวาก่อนแล้วเดินไปให้สุดเลยดูว่ามีอะไรนี่อะไรผมว่าน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่เป็นแค่หิ่งห้อยธรรมดาครับหัวจะปวดผมว่าทางนี้แหละไปเดินไปให้สุดมีอะไรอีกไหมไม่มีเย็นหนูเย็นอะไรวะเนี่ยงงไม่มีครับผมว่าน่าจะทำอะไรผิดสักอย่างแต่ตะเกียคือเห็นแล้วแต่เห็นแล้วยังไงต่อคุยกับเยนิเฟอร์ครับเนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมเราเห็นแล้วยังไงต่อ What's that? A portal? โอเคครับ Two people emerged from it. โอเค The woman was ขึ้น Syrian. แล้ว How can you know? รู้ได้ไงครับ The way she moved, วิธี like ข a ยับครับผม witcher. เหมือนวิเชอร์ Seems ครับ they ผม went that way. ควรจะไปทางนั้นครับผม Let's find the next spot. ดูเลยโอเคครับก็แค่แบบอยู่ใกล้เย็นไปอยู่ใกล้เย็นไปหน่อยครับเลยไม่ยอมคุยด้วยอีหยังวะเนี่ยโอเคตามไปฟอกเล็ต Don the mask. ดอนเดอะมาร์กนี่ครับเหมือนจะสู้ Watch out! ระวังแล้วก็ระเบิดตูมแล้วก็เดินไปทางนี้ครับ What was that? นั่นอะไร A magic explosion of some sort. So powerful that even the echo was dangerous. I wager it destroyed the forest. But Ciri and her companion weren't harmed. I saw them escape. เหมือน Let's จะ see ทะเลาะ where กันครับ to. ไปกันเถอะเสียงมันดูจริงจังขึ้นเยอะเลยนะเปลี่ยนอารมณ์เลยเปลี่ยนมูดเลยฟอกเล็ตครับล็อกฟอกเล็ตเรียบร้อย
place is creepy. I don't like it. Nor do I. ดูเหมือนว่ามันจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นแล้วก็ใช้พลังระเบิดเวทตุ้มแล้วก็ป่าพังหมดเลย I ครับ know what you're thinking, Hello, but don't worry. Siri can take care of herself. จะดีจัดการตัวเองได้ครับ Ready? พร้อมยังฮะโอ้โหตัวอะไรใครเป็นผู้ชาย Someone chased Siri. มี See ใคร that? บางคนไล่ที Might นี้ have ครับผม wounded. อาจจะทำร้ายเธอครับเธอหนีไปได้ครับ Another portal. ไปที่ประตู Know where it วาร์ป led? ครับผมรู้ไหมว่าไปไหนต่อMagic residue trail leads to Velen. ไปเว Any เลนครับ chance you can figure out where Siri's companion fled to? His portal's got to be nearby. ประตูวาร์ I'll ปเข้า try ไป to ไหมครับ find it. Come. แค่รู้ได้ขนาดนี้เลยรู้ได้ขนาดว่าไปเวเลนเลยเหรอ There'll be nothing to ฟอกเลตพลึบเลยเหมือนกับว่าทุกครั้งที่ใช้หน้ากากรูโมร้อนมันจะเรียกฟอกเลตมาครับโดน X4 ไปเยนนิเฟอร์ใช้ X4 ใส่ไงต่อโอเคเอานางไม่ใส่ชุดเดรสแล้วอ่ะเย็นแม่งชอบใส่สีดำดอนโดมา Nice fight. One repelled the other with powerful magic, then fled through a portal. A mage? Most likely. น่าจะเป็นเมจครับโอเครู้อะไรมาเยอะมากเลย It's Siri's companion and the one who wounded her. How do you know? เป็นคนที่ทำร้ายเธอครับผม Making an educated guess. เหมือนเพื่อนซิริเป็นค They นทำ both ร้ายเธอ appeared in the previous visions. Siri's got a powerful ally. ซิริน่าจะมีเพื่อนที่แบบทรงพลังมากครับถามก่อนครับว่าเมจหนี The ไปไหน mage who was with Siri fled too. ไปไหน Nowhere? His trace path leads to ไป Velen เว as เลนครับผมเหมือนกัน well, but the target coordinates of his portal differ from those of Siri's. แต่ว่าคน The ละที่ครับ explosion must have disrupted his teleportation. Ran into Kira Metz in Velen. ไปหาคิเลเมน Coincidence maybe, but she claimed a mage came to her looking for Siri. Be surprised if it wasn't the same one. Whoever he is, he grows more interesting by the minute. อาจจะเป็นเคียร่าครับคิดว่าโอเคครับลองดูดิว่าคนที่โจมตีที่ไหน Maybe something left of the one who got hit by the spell. It's clearing up, Ermion must be getting a handle on the weather. which means he'll be free to attack us again. Are you pleased with yourselves? พอใจยัง Look at what you've brought down on us. ดูสิว่านายเอาอะไรมาให้เรา If someone's death were to help you find Siri, ถ้าเกิดมีใคร would ตาย you ถ้าคนตาย start เพราะซิริ making human sacrifices as well? เป็นการเสียสละไหมแกมดาวมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกใจเย็น Relax. Storm's died down. Storm You've จบแล้ว clearly เนี่ย got things under ทุ control. กอย่างมันก็อยู่ภายใต้ควบคุมสำหรับตอน But นี้แหละ who knows what will be a week or two รู้ on? ได้ไงว่าหลังจากนี้จะเป็นไง Stop ต่อ panicking. เลิกแพนิคได้แล้ว Here's your mask. อ้าวหน้ากากนายคุณไปไม่ประโยชน์แล้ว It's an unwieldy ashtray at best. I hope you've learned something useful at least. นายก็ควรจะรู้ว่านายมันมีอะไรประโยชน์ครับผมรู้เยอะมากครับ I'm talking to Geralt. ฉันคุยกับแคนดาว You I'll deal with later. ฉันจะจัดการกันอะไรอีกที So, อีกทีโอเคไปเลยนะโอเคครับ We เราบอก think ว่า a powerful curse was cast here. มีแบบคำสาปที่รุนแรงมากถูกใกล้ที่นี่ plausible. Considering what happened to the wood, do you know upon whom? รู้ไหมว่า Not ใคร yet. ยังไม่รู้ครับ But we know Siri was แต่ here. รู้ว่าซิริอยู่นี่ครับ She stepped out of a portal. A mage was with her. Someone chased them. มี They คนไป fought. คนเล่าไล่ Siri เธ was อ wounded but managed to escape. ซิริบาดเจ็บครับแต่ว่าพยายามหนีไปไหนครับไปเวเลนค The รับ mage opened a portal for her. Then he fought her attacker. Yes? Is that it? โอ้ยังไม่ค่อยข้อมูลมันเร็วเกินไปครับผมแบบจับใจความไม่ทันเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรไหลไปเรื่อยเดี๋ยวก็รู้เองwe need to examine one more ครับเราต้องเช็ค Got a วิ feeling ธี we เดียว found something interesting. Just need to examine one more thing. ขอเช็คอีกอย่างนึงครับ He went flying in look that for body direction. ครับเหมือนว่าเขาจะต้องเหมือนจะบินมาทางนี้เหมือนจะ Something's pinned under that tree. มี Can บางอย่าง you? I can. มีบางอย่างแบบเย็นแม่งโอ้พลังโคตรเอาละมีอะไรวะตรงนั้น Armor's clean. No blood. มี No sword nicks. ไม่มีเลือดครับ Siri's friend must have. What do you call it? เรียกว่าอะไร Vaporized him. เหมือนอะไรน่าจะ Exquisite. The armor. Oh, the workmanship's unfamiliar. Can't even tell บอก where ไม่ it's ได้ว่า from. มาจากไหนครับ Probably because it belonged to a rider of the Wild Hunt. น่าจะเป็นคนของเบลฮันครับ So it's true. เป็นจริงไหมเนี่ย The Wild Hunt. เดอะไวฮันครับผม I feared as much. โหดมากครับ
First here, อย่างนี้ then on Hindersfjall. แต่ดูจากกอก็น่าจะ What ใช่ do นะ they want? เขาต้องการ They're อะไร looking for Ciri. อาจจะต้องตามหาซิริครับเขาตามหาซิริทำไม Why? ไวฮันวอนเธอ because elder blood ครับผมเราบอกเลย Elder blood flows in Ciri's veins. นี่เลือด elder blood Tis true, she can trace her lineage clear back to Lara Duran, which is why the women in her family have always had extraordinary abilities. But could that truly be so important? มันสำคัญขนาด Ciri's ไหน exceptional. ซิ She ริเป็นข้อ travels ยก between เว้นครับผม places here and other worlds. เขาว่าไป Space is โล no กอื่นได้ครับผม Huh? ว่าไปที่อื่น Which ได้ is เราอยาก why โล the กแบบ Wild โลกความ Hunt เป็นโลกความ wants to ท้าทาย capture her. โอเคไวฮันก็เลยต้องการจับเธอนะฮะ What on Hand for ครับเธอบอกว่าไวฮันอยู่ Speaking นี่ of เหรอ the hunt, นายบอกว่า mention ไวฮันอยู่นี่เหรอ appeared on Hindersfjall. Well, it happened at least a fortnight after the cataclysm struck here on Skellige. The raids raided Lofoten at dusk in a blizzard. Itself a strange occurrence for that time of year. อธิบายครับเกี่ยวกับว่า The ไวฮัน islanders set มา the ที่นี่ครับ raids. They barged into their huts, killed anyone who resisted, then galloped inland, laughing fiendishly. ไล่ Anyone ฆ่า survive? คนเลยครับ A dozen or so women and an old man. ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิง Next กับ stop, กับคนแก่ครับผม Hindersfjall. ไปฮินเดอ I'll ร์ฟลอย meet you on the beach near Lofoten. ไปมีที่เดียวโอเคโอเคบอกว่าไปด้วยกันรอบนี้ไม่ครับไปเจอกันที่นู่นเลย See you there. เจอกันที่ Good นู่น luck to you. โชคดี Inform me once you've learned anything new. โอเคบอกเราด้วยครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกก็คือเป็นพวกไวฮันว่างั้นเหรอไอคนที่ช่วยซิริเพื่อนซิริเนี่ยตะเกียอันหลังอีหยังวะเนี่ยไปเอาซิริเอ็กโคออฟเดอะพาร์ทครับเรียบร้อยโอ้ยเหมือนจะได้ข่าวมาสักพักแล้วนะครับผมเอาไงดีโอเคเรียบร้อยครับเราได้เควสใหม่แล้วครับไปเจอเยนนิเฟอร์กันฮินดาฟอร์ครับผมโอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้เลยครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าติดตามผมกันด้วยนะครับถ้ากดจะรักกันเลิฟกันก็อย่าลืมกดไลค์ซับสไครต์ติดตามให้ผมด้วยขอบคุณมากครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะไปลุยกันต่อนะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนแล้วครับผมแล้วเจอกันไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมครับ